เหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นในตึกผู้ป่วยติดเชื้อที่จำเป็นต้องแยกออกจากผู้ป่วยปกติจนทำให้หมอฝึกหัดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ถึงกับขนหัวลุกและต้นเหตุของเรื่องราวสยองขวัญทั้งหมดก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้กับเรื่องที่มีชื่อว่าคืนอยู่เวรนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนนท์เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ6 ปีก่อนช่วงที่คุณนนท์เพิ่งเรียนจบหมอได้ใหม่ๆในตอนนั้นคุณนนท์เรียนหมอจบปีที่6พอดีซึ่งเป็นปีสุดท้ายทางหมอเขาจะเรียกปีนี้ว่าปี Extern ซึ่ง Extern จะเป็นชื่อเรียกของหมอฝึกหัดจะต้องวนไปในโรงพยาบาลต่างๆประจำจังหวัดหลังจากจบ Extern ก็จะเป็น Extern 1คือหมอที่เริ่มมีประสบการณ์มาบ้างแล้วจะต้องให้เข้ามาฝึกในโรงพยาบาลใหญ่ๆตามจังหวัดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงที่คุณนนท์อยู่ Extern 1ตอนนั้นเขาได้ไปประจำอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดและคุณนนท์จะประจำอยู่ในแผนกอายุรกรรมขออธิบายลักษณะของตึกผู้ป่วยอายุรกรรมก่อนนะครับในตึกอายุรกรรมของโรงพยาบาลนี้จะมีทั้งหมด7ชั้นโดยชั้น3และชั้น6จะเป็นชั้นที่เอาไว้รับคนไข้ที่เข้ามาแอดมิดซึ่งตัวคุณนนท์จะประจำอยู่ที่ชั้น3แต่เวลาเข้าเวรคุณนนท์จะต้องอยู่ดูแลผู้ป่วยทั้งหมด2ชั้นอาจจะเป็นชั้น3หรือชั้น4หรือไม่ก็จะเป็นชั้น5ชั้น6แล้วแต่ว่าเขาจะถูกจัดให้ดูชั้นไหนจนวันหนึ่งมีรุ่นน้องเอ็กเทิร์นที่เพิ่งเข้ามาทำงานวันนี้เป็นวันแรกด้วยความที่น้องยังไม่มีประสบการณ์เลยต้องคอยติดตามคุณนนท์เวลาเขาไปดูแลคนไข้แล้วในวันนั้นเองช่วงเวลาประมาณ4 โมงเย็นมีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่ไม่ยอมทานยาและดูจากสภาพก็เหมือนจะขาดยามานานมากๆจนร่างกายค่อนข้างโทรมนอนติดเตียงมาประมาณ6 เดือนแล้วผู้ป่วยคนนี้จะลุกไปไหนไม่ได้เลยลักษณะเขาผอมมากเหมือนมีแค่หนังหุ้มกระดูกเวลาขับถ่ายก็ต้องขับถ่ายบนเตียงหลังจากรับผู้ป่วยคนนี้เข้ามาทั้งคุณนนท์และน้องเอ็กเทิร์นก็ได้ช่วยกันซักประวัติคนไข้แล้วก็ตรวจร่างกายระหว่างที่ซักประวัติไปได้สักพักอยู่ๆน้องเอ็กเทิร์นก็เกิดปากไวเขาพูดกับคนไข้ไปว่าเนี่ยคุณทำไมคุณถึงไม่กินยารู้ไหมว่าถ้าไม่กินยามันก็จะเจ็บหนักแบบนี้พอคุณนนท์ได้ยินแบบนั้นเขาเลยห้ามน้องเอาไว้แล้วก็บอกว่าอย่าไปตำหนิคนไข้เลยแล้วคุณนนท์ก็หันไปพูดกับคนไข้ว่าไม่เป็นไรนะครับคนไข้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นหลังจากนั้นคุณนนท์ก็สั่งการรักษาโดยการให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปด้วยพวกเขาต้องเริ่มเจาะเลือดใหม่ทั้งหมดซึ่งด้วยความที่เป็นผู้ป่วย HIV จะจัดเป็นโรคติดเชื้อร้ายแรงประเภทเดียวกับวัณโรคจะไม่สามารถนอนรวมกับผู้ป่วยที่อยู่ในวอร์ดได้ซึ่งจะต้องให้นอนแยกกันเป็นห้องผู้ป่วยแยกโรคโดยเฉพาะและภายในห้องผู้ป่วยแยกโรคตอนนั้นก็มีคนไข้คนหนึ่งชื่อว่าลุงอรุณนอนอยู่ที่เตียงก่อนหน้านี้แล้วลักษณะของวอร์ดจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหลังสุดของวอร์ดจะเป็นบันไดหนีไฟด้านซ้ายและด้านขวาระหว่างทางเดินจะถูกกั้นเป็น2 ห้องถ้าหันหน้าเข้าบันไดหนีไฟซ้ายมือก็จะเป็นห้องผู้ป่วยแยกโรคขวามือก็จะเป็นห้องพักของหมอประตูทุกบานทางเข้าห้องด้านบนจะเป็นช่องเวลาหมอเดินผ่านจะสามารถมองผ่านช่องว่างแล้วเห็นคนไข้ที่อยู่ในห้องโดยที่ไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในหลังจากที่รับเคสนี้มาคุณนนท์ก็ต้องอยู่เวรต่อพอดีวันนี้เขามีหน้าที่ดูแลที่ชั้น3และชั้น4ซึ่งน้องเอ็กเทิร์นเองก็อยู่กับเขาด้วยเขาเลยบอกให้น้องเอ็กเทิร์นอยู่ช่วยดูแลชั้น3เพราะปกติน้องจะทำงานอยู่ชั้นนี้อยู่แล้วส่วนตัวคุณนนท์จะขึ้นไปนอนที่ชั้น4ถ้ามีอะไรก็ให้โทรมาหาเขา
เพราะระหว่างชั้น3กับชั้น4สามารถเดินมาหากันได้โดยผ่านทางบันไดหนีไฟจะได้ไม่ต้องออกไปที่หน้าวอร์ดเหตุการณ์ในวันนั้นก็เหมือนจะผ่านไปตามปกติจนเวลาผ่านไปถึงตี 2:30อยู่ๆน้องเอกเทิร์นก็โทรเข้ามาหาคุณนนท์พอคุณนนท์รับสายยังไม่ทันที่เขาจะพูดอะไรน้องเอกเทิร์นก็พูดออกมาเสียงสั่นๆว่าพี่นนท์ช่วยด้วยครับพี่คนไข้ผูกคอตายครับคุณนนท์ถึงกับตกใจเขาพยายามตั้งสติแล้วบอกน้องเอกเทิร์นไปว่าเดี๋ยวนะน้องใจเย็นๆก่อนคนไข้เตียงไหนผูกคอตายแล้วน้องก็ตอบกลับมาว่าเตียงที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่ครับพี่คุณนนท์ยิ่งตกใจไปมากกว่าเดิมฮะคนที่เป็น HIV นอนติดเตียงเหรอน้องก็เลยบอกว่าใช่ครับพี่ใช่ด้วยความสงสัยคุณนนท์เลยถามไปว่าคนไข้คนนั้นนอนป่วยติดเตียงนะจะผูกคอตายได้ยังไงแต่น้ำเสียงน้องเอ็กเทิร์นก็ตอบมาเสียงสั่นๆว่าพี่รีบลงมาดูก่อนเถอะครับคุณนนท์เลยรีบวางสายแล้วก็วิ่งผ่านบันไดหนีไฟไปพอมาถึงก็จะเจอกับห้องผู้ป่วยแยกโรคเลยภายในห้องผู้ป่วยแยกโรคจะมีทั้งหมด3เตียงเดินเข้าไปก็จะเจอกับเตียงเรียงกันตั้งแต่เตียงที่1ถึงเตียงที่3เลยเตียงที่3ไปก็จะเป็นประตูสำหรับเดินไปที่ระเบียงห้องโดยเตียงที่2จะเป็นเตียงของลุงอรุณส่วนเตียงสุดท้ายคือเตียงคนไข้ที่เพิ่งรับเข้ามาแต่ตอนนี้ไม่มีคนไข้อยู่บนเตียงส่วนลุงอรุณเองก็ทำสีหน้าแตกตื่นมากด้านหน้ามีน้องเอ็กเทิร์นและพยาบาลอีก2คนยืนอยู่คุณนนท์เลยเข้าไปถามว่าคนไข้อยู่ตรงไหนแล้วน้องก็ชี้ไปที่ประตูระเบียงข้างหน้าที่กำลังเปิดอยู่คุณนนท์พยายามเดินเข้าไปใกล้ๆภาพที่เขาเห็นคือที่ระเบียงจะมีลูกกรงเหล็กกั้นเอาไว้คนไข้ใช้สายน้ำเกลือพันกับลูกกรงแล้วก็เอามาพันคอตัวเองอีกทีข้างๆตัวคนไข้มีเก้าอี้พลาสติกล้มอยู่ขาเขาอยู่ห่างจากพื้นประมาณ1 ฟุตลักษณะตอนนี้คือเขาห้อยคอลิ้นจุกปากตาก็เกือบจะถลนออกมาพอคุณนนท์ตั้งสติได้เขาก็รีบให้พยาบาลและน้องเอ็กเทิร์นช่วยกันเอาคนไข้ลงมาก่อนแล้วก็ทำการปั๊มหัวใจช็อตไฟฟ้าพยายามกู้ชีวิตเต็มที่แล้วก็บอกให้พยาบาลรีบโทรไปแจ้งญาติคนไข้ให้รับทราบด้วยคุณนนท์และหมอคนอื่นๆก็ช่วยพากันกู้ชีวิตคนไข้อยู่เกือบ10 นาทีแต่ก็ไม่มีสัญญาณชีพขึ้นคุณนนท์เลยประกาศว่าขออนุญาตกู้ชีพคนไข้เพียงเท่านี้ผู้ป่วยได้เสียชีวิตลงแล้วพร้อมกับแจ้งเวลาเสียชีวิตและในตอนนั้นญาติก็มาถึงพอดีญาติต่างก็ร้องไห้แล้วก็เข้ามาถามคุณนนท์ว่าหมอคนไข้ขึ้นไปผูกคอตายได้ยังไงเพราะว่าคนไข้นอนติดเตียงมาได้6 เดือนแล้วนะตอนนี้คนไข้ยังต้องใส่แพมเพิร์สอยู่เลยแต่ตัวคุณนนท์เองก็ให้คำตอบอะไรไม่ได้และจะบอกญาติคนไข้ไปว่าผมเสียใจจริงๆครับตามกระบวนการเราจะต้องส่งศพไปให้อาจารย์นิติเวชผ่าพิสูจน์เพราะเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติในวันนั้นก่อนจะเคลียร์เรื่องทั้งหมดเสร็จก็เกือบจะตี 4คุณนนท์ก็คุยกับน้องเอ็กเทิร์นไปว่าเราแยกย้ายกันไปนอนเหมือนเดิมนะมีเวลาพักผ่อนอีกไม่เยอะแล้วแต่ดูแล้วน้องเอ็กเทิร์นคงจะกลัวมากด้วยความที่เพิ่งเข้ามาใหม่น้องก็คงจะไม่เคยเจอเหตุการณ์คนผูกคอตายมาก่อนต่างจากคุณนนท์ที่เขาเจอมาหลายเคสแล้วคุณนนท์ได้แต่ปลอบน้องไปว่าไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอกรีบนอนกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานต่อจนเหตุการณ์คืนนั้นก็ผ่านไปหลังจาก7 โมงเช้าคุณนนท์ก็ต้องรีบออกมาตรวจคนไข้ตามห้องต่างๆเขาก็ตรวจไปเรื่อยๆจนมาถึงกับห้องผู้ป่วยแยกโรคก็ไปเจอกับลุงอรุณซึ่งลุงอรุณแกเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลด้วยความที่แกเป็นวัณโรคปอดแล้วแกก็นอนโรงพยาบาลมาเป็นอาทิตย์แล้วอาการของแกก็ดีขึ้นตามลำดับไม่ได้เป็นอะไรมากที่หมอให้อยู่ต่อก็เพื่อให้แกนอนปรับยาเฉยๆแล้วที่โรงพยาบาลก็ต้องให้แกอยู่ในห้องแยกโรคเพราะว่าโรคที่แกเป็นจะมีเสมหะต้องรอให้เสมหะมันหายไปก่อนเวลาคนไข้กลับบ้านลุงจะได้ไม่ต้องไปแพร่เชื้อให้คนอื่น
ก็เลยรอให้อาการลุงดีขึ้นถึงจะให้กลับได้ระหว่างที่ตรวจอาการลุงอรุณอยู่คุณนนท์ก็ถามลุงอรุณเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนลุงครับเมื่อวานลุงเห็นเขาเดินได้เหรอครับลุงก็บอกว่าเขาเดินได้นะหมอเขาลุกๆเดินแล้วก็เปิดประตูระเบียงออกไปตอนนั้นลุงก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ช่วงตี 2กว่าเป็นช่วงที่พยาบาลจะต้องเข้ามาวัดสัญญาณชีพพอเข้ามากลับไม่เห็นคนไข้อยู่บนเตียงพยาบาลเลยรีบหาคนไข้ก่อนจะไปเจอว่าคนไข้ผูกคอตายไปแล้วซึ่งเช้าวันนั้นก็ไม่ได้มีอะไรอาการของลุงอรุณก็ดูจะเป็นปกติอีกไม่นานก็คงจะกลับบ้านได้ในวันนั้นเป็นช่วงบ่ายเป็นช่วงที่คุณนนท์ต้องขึ้นไปประชุมระหว่างที่นั่งประชุมไปได้สักพักอยู่ๆก็มีพยาบาลโทรเข้ามาหาแล้วก็บอกคุณนนท์ว่าหมอลุงอรุณคนไข้แยกโรคมีอาการกระสับกระส่ายบอกว่าเห็นผีพอได้ยินแบบนั้นตัวคุณนนท์เองก็ตกใจเพราะลุงอรุณก็อยู่ที่นี่มาเป็นอาทิตย์แล้วไม่เคยเห็นแกเป็นอะไรทำไมอยู่ๆเพิ่งจะมีอาการแบบนี้เขาเลยถามพยาบาลไปว่าลุงแกมีประวัติเกี่ยวกับจิตเภทหรือเปล่าก่อนหน้านี้ได้กินเหล้าหรือมีอาการพิษสุราเรื้อรังบ้างไหมพยาบาลก็บอกว่าเท่าที่เช็คประวัติก็ไม่เห็นว่าแกจะมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยซึ่งอาการของแกตอนนี้คือลุงปีนเตียงมีอาการกลัวอะไรบางอย่างแล้วก็บอกว่าจะขอเปลี่ยนเตียงไม่อยากอยู่ห้องนี้คุณนนท์เลยบอกพยาบาลไปว่าตอนนี้เขายังติดประชุมอยู่ฝากให้ยาระงับประสาทลุงไปก่อนเดี๋ยวประชุมเสร็จจะรีบลงไปดูหลังจากนั้นคุณนนท์ก็อยู่ประชุมต่อจนเสร็จประมาณบ่าย 3คุณนนท์ก็ลงมาดูอาการของลุงเห็นว่าตอนนี้แกสงบไปแล้วแต่คุณลุงแกก็ไม่ยอมนอนแกได้แต่หันหลังให้กับระเบียงคุณนนท์เลยเข้าไปถามลุงว่าลุงเป็นยังไงบ้างครับลุงก็พูดเสียงเบาๆว่าหมอลุงขอย้ายห้องได้ไหมหมอคุณนนท์เลยถามกลับไปว่าทำไมลุงถึงอยากย้ายครับลุงเห็นอะไรมาลุงก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่แกนอนเล่นอยู่บนเตียงก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่กำแพงห้องตรงจุดที่เป็นทางไประเบียงแล้วพอแกหันไปมองปรากฏว่ามีร่างของผู้ชายที่ผูกคอตายเมื่อคืนนี้ลอยผ่านกำแพงห้องเข้ามาแล้วก็พูดกับลุงว่าไปอยู่ด้วยกันไหมพอคุณนนท์ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตลกอยู่ในใจคิดว่าลุงน่าจะเห็นภาพหลอนไปเองแต่ด้วยความที่เขาเป็นหมอคุณนนท์ต้องตั้งสติแล้วก็คุยกับลุงต่อเขาพยายามถามลุงว่าลุงเห็นอะไรนะครับเห็นเป็นคนลอยมาหรือว่าเห็นเป็นเงาสีดำๆครับลุงก็บอกว่าเขามาเป็นตัวเลยหมอแล้วคุณนนท์ก็ถามต่อว่าที่ลุงได้ยินเขาพูดเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับขยับปากหรือเปล่าลุงก็ตอบว่าใช่เขาพูดออกมาเป็นภาษาเลยแล้วลุงก็ได้ยินจากนั้นคุณนนท์ก็ถามต่อว่าลุงครับตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนลุงชี้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมลุงก็บอกว่าเขายืนอยู่ตรงระเบียงตอนนี้คุณนนท์ก็บอกว่าลุงชี้ให้ผมดูหน่อยลุงค่อยๆยื่นมือไปที่ระเบียงแล้วก็ชี้ไปที่ประตูในขณะที่หน้าลุงยังคงหันหลังให้อยู่เหมือนว่าแกไม่กล้ามองซึ่งพอคุณนนท์หันไปดูก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นมีแค่ประตูแล้วก็ทางไประเบียงเขาเลยหันมาบอกลุงว่าตรงนั้นเหรอลุงโอเคผมเชื่อลุงนะซึ่งทั้งหมดนี้คุณนนท์ได้ถามลุงไปเพื่อเป็นกระบวนการที่หมอต้องถามคนไข้เพราะถ้าเกิดว่าคนไข้เห็นภาพหลอนเป็นรูปร่างหรือว่าเป็นเงาหรือว่าได้ยินเสียงแว่วมาหรือว่าพูดออกมาเป็นภาษาหรือไม่เป็นภาษาทั้งหมดล้วนเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคทั้งหมดทำให้คุณนนท์ต้องเขียนให้ละเอียดเพื่อจะไปปรึกษากับอาจารย์ที่เป็นจิตแพทย์หลังจากคุยกับลุงอรุณจบเขาก็ประเมินคร่าวๆว่าลุงอรุณน่าจะมีอาการเห็นภาพหลอนอะไรสักอย่างที่เกิดจากอาการเจ็บป่วยทางกายหรือเจอเหตุการณ์ที่มันหนักมากๆทำให้มีอาการจิตเภทหรือประสาทหลอนได้ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่คุณนนท์เองก็เจอค่อนข้างบ่อยเข
เขาเลยโทรไปปรึกษาอาจารย์ว่าเคสแบบนี้จะทำยังไงได้บ้างอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวลองเจาะเลือดดูว่ามีค่าเลือดตรงไหนผิดปกติบ้างหรือเปล่าแล้วก็ให้ยาบรรเทาอาการไปก่อนในวันนั้นคุณนนท์จะไม่ได้อยู่เวรต่อหลังจากเสร็จงานเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านจนเช้าวันถัดมาคุณนนท์ก็ได้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่เวรเมื่อคืนเพื่อนคนนั้นเข้ามาหาคุณนนท์แล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยนนท์เมื่อคืนลุงอรุณห้องผู้ป่วยแยกโรคแกวุ่นวายทั้งคืนเลยว่ะแกบอกว่าเห็นผีอะไรของแกก็ไม่รู้คุณนนท์เลยถามไปว่าแล้วทำยังไงเพื่อนเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมากแค่ให้ยาระงับประสาทไปตามปกติแต่แกก็ตื่นแล้วก็เพ้อว่าเห็นผีตลอด15 นาทีเลยบอกว่าจะย้ายไปอยู่ห้องอื่นไม่อยู่ห้องนี้แล้วเมื่อคืนนี้แทบจะไม่ได้นอนคุณนนท์เองก็รู้ดีว่าถึงจะอยากย้ายห้องให้แกก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าแกมีภาวะที่ยังคงแพร่เชื้อได้อยู่ยังไงก็ต้องอยู่ในห้องแยกโรคในวันนั้นก็เหมือนเดิมคุณนนท์เข้าไปตรวจคนไข้จนไปถึงเตียงของลุงอรุณตอนนี้อาการแกค่อนข้างหนักกว่ารอบที่แล้วแกนอนตัวสั่นหันหลังให้ระเบียงอยู่แบบนั้นพอเจอหน้าคุณนนท์ลุงก็บอกกับคุณนนท์ว่าหมอผมขอกลับบ้านได้ไหมคุณนนท์ก็ได้แต่ปลอบลุงไปว่าลุงใจเย็นๆก่อนนะครับพรุ่งนี้เป็นวันครบกำหนดที่ลุงจะต้องอยู่ปรับยาถ้าหมอเจาะเลือดวันนี้แล้วผลออกมาดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ลุงกลับบ้านได้นะครับแล้วคุณนนท์ก็ออกไปตรวจคนไข้ที่ห้องอื่นๆต่อเวลาผ่านมาจนถึงช่วงดึกวันนี้คุณนนท์จะต้องอยู่เวรซึ่งก็ได้อยู่กับน้องเอ็กเทิร์นคนเดิมเขาเห็นว่าน้องเอ็กเทิร์นมีอาการกลัวๆก่อนที่เขาจะบอกคุณนนท์ว่าพี่นนท์วันนี้ผมขอไปนอนกับพี่ที่ชั้น4ได้ไหมคุณนนท์ก็บอกว่าไม่ได้เราเป็นหมอจะมากลัวผีอะไรแบบนี้ไม่ได้แต่ดูท่าทางแล้วน้องน่าจะกลัวจริงๆคุณนนท์เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวอยู่ตรงชั้น3ไปก่อนถ้าหลังเที่ยงคืนแล้วเคสเริ่มสงบก็ค่อยขึ้นมานอนข้างบนกับพี่ให้อยู่ทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนพอตกลงกันได้แบบนั้นคุณนนท์ก็มาอยู่ที่ชั้น4จนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนน้องเอ็กเทิร์นก็ขึ้นมานอนด้วยแต่ตอนที่น้องขึ้นมานอนได้ไม่ถึง10 นาทีอยู่ๆก็มีพยาบาลวิ่งขึ้นมาสีหน้าแตกตื่นพร้อมกับบอกว่าหมอคนไข้ผูกคอตายคุณนนท์และน้องเอ็กเทิร์นตกใจมากเขารีบถามไปทันทีเลยว่าคนไข้เตียงไหนพอพยาบาลบอกชื่อคนไข้พวกเขายิ่งตกใจไปมากกว่าเดิมเพราะคนไข้ที่ผูกคอตายก็คือลุงอรุณห้องผู้ป่วยแยกโรคคุณนนท์ไม่รอช้ารีบวิ่งลงไปข้างล่างทันทีสิ่งที่เห็นคือลุงอรุณฉีกผ้าปูเตียงเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็เอามามัดผูกคอตายตรงระเบียงห้องจุดเดียวกับที่คนก่อนหน้านี้ผูกลักษณะตอนนี้คือลิ้นจุกปากขาดอากาศหายใจไปแล้วคุณนนท์ไม่รอช้ารีบเอาตัวลุงมาปั๊มหัวใจช็อตไฟฟ้าแล้วก็ให้ยากระตุ้นหัวใจทันทีจนสุดท้ายก็มีสัญญาณชีพขึ้นมาเหตุการณ์ตอนนั้นเริ่มชุลมุนไปหมดหลังจากที่ลุงเริ่มมีสัญญาณชีพคุณนนท์ก็ย้ายลุงไปที่ห้องผู้ป่วย ICU น้องเอ็กเทิร์นเห็นแบบนั้นจากที่กลัวอยู่แล้วก็ยิ่งกลัวหนักไปกว่าเดิมคุณนนท์ได้แต่หันไปบอกน้องว่าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็ขึ้นไปนอนกับพี่ข้างบนก็ได้ซึ่งกว่าจะจัดการเรื่องทั้งหมดเสร็จก็เกือบตี 2คุณนนท์และน้องเอ็กเทิร์นก็ขึ้นมานอนบนห้องพักของหมอจะเป็นห้องเล็กๆมีแผ่นกั้นระหว่างเตียงที่1กับเตียงที่2และที่หน้าห้องก็จะมีกระจกฝ้าบานหนึ่งทำให้ห้องนอนจะไม่มืดสนิทยังคงมีแสงลอดผ่านมาจากกระจกบานนั้นพอนอนไปได้สักพักอยู่ๆน้องเอ็กเทิร์นก็ตะโกนเสียงดังลั่นห้องเฮ้ยพี่ด้วยความที่วันนั้นคุณนนท์เองก็เหนื่อยมามากแล้วเขาเลยถามไปว่าเป็นอะไรอีกน้องก็ลุกขึ้นออกมาจากเตียงแล้วก็พูดว่าพี่ผมอยู่ไม่ได้แล้วผมไม่เอาแล้วพี่ผมขอไปนั่งที่เคาน์เตอร์นะพี่แล้วเขาก็เดินออกไปเลยคุณนนท์ก็ได้แต่งงๆแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรพอเช้าวันรุ่งขึ้นคุณนนท์ก็ไปเจอกับน้องเอ็กเทิร์นเลยเข้าไปถามว่าเมื่อคืนเป็นอะไรตะโกนทำไมน้องก็บอกว่าพี่เมื่อคืนผมนอนอยู่ยังไม่ทันจะหลับก็เห็นว่ามีเงาคนยืนอยู่ที่หน้ากระจกฝ้า
ตอนแรกผมก็คิดว่าผมตาฝาดเลยขยี้ตาดูแต่ปรากฏว่าเงานั้นก็พุ่งเข้ามาที่หน้าของผมเลยผมเลยอยู่ไม่ได้คุณนนท์เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆตั้งแต่เหตุการณ์ที่ลุงมาผูกคอตายทั้งที่ลุงเองก็เกือบจะหายดีแล้วซึ่งหลังจากที่ลุงย้ายมาที่ห้อง ICU พยาบาลก็แจ้งว่าลุงเสียชีวิตไปแล้วต่อให้มีสัญญาณชีพก็จริงแต่สมองลุงได้ขาดออกซิเจนกับเลือดไปเป็นเวลานานเลยทำให้ช่วยชีวิตลุงไม่ได้ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องนี้ทางแพทย์ก็เรียกทุกคนมาประชุมแล้วก็ได้จัดงานทำบุญใหญ่ให้กับโรงพยาบาลเรื่องทั้งหมดนี้คุณนนท์เองก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรทั้งเรื่องคนที่ป่วย HIV นอนติดเตียงลุกขึ้นมาผูกคอตายทั้งเรื่องของลุงอรุณที่เกือบจะหายดีแล้วก็มาผูกคอตายเหมือนกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนนท์ได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ